สวัสดีค่ะป้าหน่องนะคะวันนี้ป้าหน่องจะมาสาธิตการทำโบนะคะโบช่วงนี้ส่วนมากก็จะเป็นโบไว้อะไรนะคะโบไว้อะไรก็มีหลายรูปแบบหลายทรงนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็นโบหน้าคว่ำนะคะโบชั้นเดียวหน้าคว่ำนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบชั้นเดียวเหมือนกันแต่เป็นรูปโบนะคะตัวนี้อันนี้ก็โบชั้นเดียวเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้จะแต่งด้วยกระดุมตรงกลางนี้นะคะจะแต่งด้วยกระดุมสีดำนะคะตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันนะคะลักษณะเดียวกันนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นโบชั้นเดียวเหมือนกันแต่ว่าแต่งด้วยกระดุมสีขาวนะคะจะตัดกับสีดำส่วนตัวนี้จะเป็นโบ2 ชั้นนะคะเป็นโบ2 ชั้นแต่ตรงกลางจะแต่งด้วยดอกกุหลาบซึ่งทำมาจากริบบิ้นเหมือนกันนะคะเอาริบบิ้นมาทำเป็นดอกกุหลาบแล้วก็แต่งตรงกลางนะคะเป็นดอกกุหลาบเล็กๆแต่งตรงกลางก็สวยอีกแบบนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นโบแฉกนะคะโบแฉกซึ่งทำจากริบบิ้นที่เรียกว่าริบบิ้นที่มีเป็นดิ้นนะคะเป็นดิ้นนะคะดิ้นเงินตัวนี้ดิ้นเงินนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นแฉกเหมือนกันนะคะแต่ทำมาจากฟางตัวนี้นะคะแฉกแต่ว่าแฉก3 ชั้นนะคะอันนี้เป็นแฉกชั้นเดียวนะคะอันนี้เป็นแฉก3 ชั้นส่วนอันนี้ก็จะเป็นแฉกเหมือนกันนะคะแฉก3 ชั้นเหมือนกันแต่ว่า2 สีคือมีสีดำแล้วก็สีขาวอยู่ด้านบนนะคะตัวนี้ทีนี้วิธีเลือกใช้โบนะคะส่วนมากอันนี้ก็จะผู้ชายนะคะผู้ชายก็จะชอบใช้โบแบบนี้เรียบๆนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะจะชอบแบบไหนก็ใช้ได้หมดนะคะผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้หมดนะคะครับแล้วทีนี้ส่วนตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโบฟางส่วนโบฟางส่วนมากเขาจะทำตกแต่งกับชายมาลัยนะคะตอนนี้เราก็เอามาดัดแปลงเป็นโบไว้อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมที่จะใช้งานนะคะส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันแฉกชั้นเดียวก็ดูเอานะคะชอบแบบไหนก็เลือกใช้เอานะคะทีนี้ป้าหน่องจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาใช้ในวันนี้นะคะการทำโบก็จะมีริบบิ้นนะคะริบบิ้นผ้าสีดำนะคะริบบิ้นผ้าสีดำขนาดเบอร์2นะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นริบบิ้นดิ้นเงินนะคะดิ้นเงินเบอร์2เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีได้เย็บผ้านะคะสำหรับเย็บโบเนี่ยนะคะมีได้สีขาวแล้วก็ได้สีดำนะคะแล้วก็จะมีกรรไกรนะคะใช้กรรไกรตัดผ้าไปเลยนะคะจะได้คมๆนะคะแล้วก็จะมีกรรไกรสำหรับไว้ตัดได้นะคะส่วนอันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นบล็อกนะคะบล็อกใช้สำหรับดอกแฉกนะคะแบบนี้นะคะอันนี้เรียกว่าบล็อกแฉกนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกสำหรับทำโบชั้นเดียวโบ2 ชั้นก็ได้3 ชั้น4 ชั้นแล้วแต่ความต้องการเราจะใช้บล็อกตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีเข็มกลัดนะคะเข็มกลัดตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีสายวัดสำหรับวัดขนาดของโบต้องการความกว้างความใหญ่นะคะก็จะใช้ตัวนี้วัดหรือเราจะกะก็ได้เราไม่ต้องวัดก็ได้เรากะเอาความพอดีความเหมาะสมนะคะแล้วก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะคะโอเคครับอาจารย์